สบายดีพี่น้องบัสกูสวนมื้อนี้เขาก็จะมาเฮ็ดเมนูไข่ตุ๋นเด้อพี่น้องเมนูง่ายๆเมนูไข่ตุ๋นหรือเมนูตุ๋นไข่พี่น้องเอ้ยอันนี้คานอเด้อพี่น้องใส่กับน้ำร้อนไปแล้วคานอร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ประมาณกะเอาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ไข่เฮาพี่น้องเอ้ย4หน่วยตอกกันเลยพี่น้องนี่ถั่วเลยเมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคตีใส่กันเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นละเอียดแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องไทยกันละเอียดดีแล้วพี่น้องเราก็มาผสมเลยพี่น้องโอเคใส่ตุ้นเนาะง่ายๆพี่น้องเอาเป็นหนึ่งได้บ้างโอเคพี่น้องเลยใส่พริกไทยด้วยพี่น้องเลยนิดหนึ่งใส่นิดหนึ่งเนาะโอเคพี่น้องนี่พี่น้องเอามาหนึ่งด้วยพี่น้อง2 ถ้วยพี่น้องเลยผัดไว้กับเข่าเฮาพี่น้อง ขนาดก็จะตื่นแต่เด็กเนี่ยมือนี่พ้นลิ้นเบิดมือเลยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมือเด้อพี่น้องลิ้นจะขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยเปียกไปเลยพี่น้องเอ้ยพายุเขาพี่น้องเอ้ยก็น่าคิดว่าอ่ามันลิ้นเบิดนี่น่าสิเบิดผลพี่น้องเอ้ยพอเป็นงวดสุดท้ายเลยตอนนี้ก็เบิ่งอันนี้มันเกิดสีเข่าเดือน10แล้วน้องพี่น้องเนาะฝนยังตกอยู่ลิ้นเบิดมือพี่น้องเอ้ยขันอากาศครึมๆเป็นเลยพี่น้องแต่นายคิดว่าดีสิลิ้นเบิดมือผู้ใดมีหายมีหน้าก็โอ้ยสิคือสิลำบากเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวเข่าตากฝนนี่หรือไม่เข่าก็สิขับแนนเข่าล้มเนาะพี่น้องเนาะแต่สิเป็นปลาลงนี่ก็แล้วเด้อพี่น้องไข่ตุ๋นเด้อเมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนื้อละเอียดงามขนาดนี้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยตุ๋นไข่ปิ้งปลานิ่นเนาะปลาทูพี่น้องเกี่ยวมะกอกเนาะแล้วก็ต้มตะอุ่นพี่น้องเอ้ยคนทางหอสบายดีพี่น้องตอนเช้าพี่น้องฝนตกลิ่มนั่งกินข้าวในลูกมานั่งสบายดีจ้าตาลูกเรียบร้อยจ้าเขาหูเลยหมดคนเดียวสบายแล้วเขากินเย็นไว้จังปลายังเหนียววะเย็นเย็นทั้งที่อะไรเลยมือเราไปหมอคนอื่นไปเกิดเนาะ
เดือดเนาะ ถ้าผมไม่ถูกใจไหนไม่กินแล้ว จับกันไปแล้วจ้ะใครก็เป็นใจร้ายแต่เก่าพี่นั่งน้อยมันหลงงงเนาะแกมันจะอยู่บนไหนมาแล้วพี่น้องเป็นเดือน2-3 เดือนเนาะไปอยู่ฮะ 3 เดือนกว่า 3 เดือนครับ 3 เดือนกว่าแล้ว เรื่องกับไม่คุณนึงแล้วก็อีกคุณนึงมานั่งที่นี่แล้วพี่น้องจะเมาแล้วก็อีกคุณนึง กินยากลูก คุณเรื่องนี้หาโมงครึ่ง นี่เขาเลิกกินข้าว ไปเลยลูกเลย ตั้งแต่ทุกคน โอ้ย ตั้งแต่ก็ห้าก็เดิน ต้นไปเลยมาชื่อว่ายังบอกว่าชื่อ คุณเลย ถ้ามันกิน2 อันน่ะพอชวนกินข้าวอะไรเลยกินข้าวอ่ะกินน้ำปลาลูก เอาคลิปนี้ศิลาปีละนอกไปก่อนเลยพี่น้องเนี่ยขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เรามารับชมเรากันหน้าตะอ้นพี่น้องบายพี่น้องฝนตกดินพี่น้องเอ้ย